Secret Sauce สวัสดีครับผมเคนนักครินทร์และนี่คือ The Secret Sauce What's your secret วันนี้อยากชวนคุยเรื่องความเครียดครับอาจจะขอตั้งคำถามก่อนนะครับว่าทุกท่านครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับมีท่านไหนครับที่มีความเครียดเกิดขึ้นบ้างครับคุณจะเครียดน้อยเครียดปานกลางหรือเครียดมากๆก็ได้นะครับลองคิดดูนะครับแล้วตอบในใจตัวเองก็ได้ว่ามีหรือไม่มีนะครับผมเชื่อว่า100%เกิน99ครับจะต้องมีความเครียดเกิดขึ้นแน่นอนนะครับคือเป็นไปไม่ได้เลยนะครับในชีวิตที่คุณจะไม่มีความเครียดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปหาหมอเคยไหมครับหรือว่าไปคุยกับเพื่อนคุยกับผู้ใหญ่หลายคนที่เราไปปรึกษาเขาเนี่ยแล้วเขามาตบไหล่เรานะครับตบบ่าเราแล้วบอกว่าอย่าไปเครียดเลยไม่ต้องเครียดหรอกคุณเคยรู้สึกไหมว่าโหมันเป็นไปไม่ได้เลยซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะถูกไหมฮะผมเชื่อว่าทุกท่านเคยเจอสถานการณ์แบบเดียวกันที่ผมพูดไปเมื่อกี้ผมก็เคยเจอครับว่าความเครียดเนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับและหลายครั้งที่เราบอกว่าอย่าไปเครียดเลยนั่นแหละยิ่งทำให้เครียดมากขึ้นเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับแล้วทุกคนก็ทราบดีครับว่าความเครียดนั้นเป็นอันตรายมากต่อสุขภาพต่อการใช้ชีวิตของเราความเครียดเรื้อรังเนี่ยมันสามารถฆ่าคนได้เลยถูกไหมฮะในการทำงานชีวิตคู่เลยก็ตามทีถึงขั้นฆ่าตัวตายเลยยังได้เลยหรือในแง่ของระบบร่างกายของเราสุขภาพเนี่ยหัวใจหลอดเลือดนะครับเบาหวานความเครียดเกี่ยวหมดนะครับที่ทำให้เป็นอันตรายเราก็เลยมักจะมีคำพูดว่าอย่าไปเครียดมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะมีคำกล่าวของคุณหมอหลายๆคนนะครับหรือในเชิงนักจิตวิทยาเนี่ยบอกว่าความเครียดนั้นคือ enemy คือศัตรูที่สำคัญมากแต่วันนี้ผมอยากจะลองเปลี่ยนมุมมองต่อความเครียดครับเพราะว่าเราเจอเรื่องเครียดๆมาเยอะเนาะในช่วงเวลาตั้งแต่เปิดปี2564มาว่าจริงๆแล้วถ้าผมบอกทุกท่านว่าความเครียดนั้นมีประโยชน์คุณจะเชื่อไหมครับแล้วถ้าผมบอกว่าจริงๆแล้วคุณสามารถอยู่กับมันได้เหมือนเป็นเพื่อนเลยแล้วสามารถทำให้คุณนั้นใช้ประโยชน์จากมันทำให้คุณดีขึ้นได้คุณจะเชื่อไหมตอนแรกผมก็ไม่เชื่อครับเพราะว่ามีช่วงหนึ่งเครียดครับก็เลยลองหาผลวิจัยอ่านดูนะครับเพื่อจะลองหาวิธีการใหม่ๆในการใช้ชีวิตของตัวเองด้วยนะครับไปเจอ TED Talk อันนึงซึ่งสักพักแล้วนะครับตั้งแต่ปี 2013 นะครับพูดโดยคุณเคลลี่แมคกอนิกอลครับเธอเป็นนักจิตวิทยาเพื่อสุขภาพนะหัวข้อเขาคือ how to make stress your friend ทำยังไงให้ความเครียดนั้นเป็นเหมือนเพื่อนของคุณได้โอ้น่าสนใจนะครับมันจะมีประมาณ 2-3 พาร์ทหลักๆที่ผมจะเล่าให้ฟังแล้วก็ผมว่าเป็นหัวข้อที่ดีมากๆนะครับพาร์ทแรกเนี่ยเขาพาไปดูก่อนว่าตัวเขาเองเนี่ยคุณเคลลี่เนี่ยเขาตลอด10 ปีที่เขาทำงานเขาคิดเหมือนกับที่ผมพูดตอนต้นเลยคือความเครียดนั่นคืออันตรายมากๆเขาไปเจองานวิจัยชิ้นหนึ่งที่ทำให้เขาเปลี่ยนความคิดไปตลอดกาลครับงานวิจัยชิ้นนี้ครับเป็นการศึกษาติดตามผู้ใหญ่นะครับที่มีอายุมากแล้วพูดง่ายๆว่าใกล้จะสิ้นอายุขัยของเขาแล้วจำนวน 30,000 คนในสหรัฐเป็นเวลา8 ปีนะครับเพื่อจะตรวจสอบครับว่าวิธีมองความเครียดมันเป็นยังไงต่อชีวิตคนบ้างนะครับถาม2คำถามครับคำถามที่1ครับถามว่าคุณมีความเครียดมากแค่ไหนในปีที่ผ่านมาก็ถามกับคล้ายๆกับผมที่ถามไปคำถามที่2ครับถามว่าคุณเชื่อหรือไม่ว่าความเครียดเป็นอันตรายต่อสุขภาพของคุณอันที่1ถามว่าเครียดไหมอันที่2ถามว่าคุณเชื่อไหมว่าความเครียดนั้นเป็นอันตรายต่อสุขภาพของคุณนะครับผลวิจัยเป็นอย่างนี้ครับเขาบอกว่าคนที่มีความเครียดในช่วงปีก่อนหน้าเนี่ยนะครับมีความเสี่ยงถึง 43% ที่จะเสียชีวิตแต่ 43% ที่เสียชีวิตนั้นนะครับต้องเน้นย้ำว่าเป็นเฉพาะคนที่เชื่อว่าความเครียดนั้นเป็นอันตรายต่อสุขภาพของคุณในทางตรงกันข้ามครับถ้าคนที่มองว่าความเครียดนั้นไม่ได้เป็นอันตรายต่อสุขภาพของคุณเลยแม้ว่าเขาจะมีความเครียดอยู่ก็ตามทีจะมีเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยน้อยกว่ามากน้อยกว่าคนที่ไม่มีความเครียดซะอีกไม่น่าเชื่อนะเขาก็เลยลองไปแทร็กตัวเลขดูครับนักวิจัยพบว่าในตลอดช่วง8 ปีนี่ครับคนอเมริกันครับ 182,000 คนตายก่อนวัยอันควรครับไม่ได้ตายเพราะความเครียดแต่ตายเพราะเชื่อว่าความเครียดนั้นเป็นอันตรายต่อสุขภาพโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับถ้าลองแทร็กดูครับว่าต่อปีเนี่ยตายประมาณเท่าไหร่เนี่ยเขาบอกว่ามากกว่า 20,000 คนต่อปีแล้วลองเอาตัวเลขนั้นที่บอกว่ามากกว่า 20,000 คนต่อปีไปเรียงลำดับสาเหตุการตายของประชากรสหรัฐเชื่อไหมครับว่าความเชื่อที่ว่าความเครียดนั้นเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
สามารถฆ่าคนเป็นอันดับที่15ของสหรัฐได้มากกว่าคนที่เป็นมะเร็งผิวหนังมากกว่าโรคเอดส์และมากกว่าการฆาตกรรมเสียอีกครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าความคิดที่ว่าความเครียดนั้นเป็นอันตรายฆ่าได้มากกว่าไม่ใช่แค่เรื่องความเครียดจริงๆแต่มากกว่าโรคต่างๆอีกนะครับฉะนั้นน่าสนใจนะครับคุณเคลลี่พูดต่อครับคือเขาประมาณว่าลองทำการวิจัยดูนะครับว่าไอความเครียดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันส่งผลยังไงต่อระบบร่างกายของเราคือสุขภาพของเราเนี่ยมันเป็นยังไงเหรอระบบหลอดเลือดเป็นยังไงหัวใจเต้นแรงไหมหรืออะไรเป็นยังไงนะครับเขาทำการวิจัย2อย่างซึ่งก็น่าสนใจนะครับอย่างแรกครับเขาลองให้คนมานั่งอย่างเงี้ยครับแล้วมีไฟส่องหน้าแล้วก็ให้โจทย์ว่าให้ผมเนี่ยสมมติผมเป็นผู้เข้าร่วมวิจัยให้พูดถึงข้อเสียของตัวเอง5 นาทีพูดไปเรื่อยๆส่วนคนที่นั่งอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยจะเป็นคนที่หน้าตาแบบเครียดมากแล้วก็คอยจับผิดจ้องผมอยู่ตลอดเวลากอดอกให้ผมพูดไป5 นาทีมันก็ต้องเครียดเป็นเรื่องปกติถูกไหมครับอันที่2ครับวิจัยที่2คือเขาลองให้คนในห้องนะครับที่ฟัง TED Talk ทุกท่านลองเล่นตามผมก็ได้นะครับลบเลขครับ996 ลบ 7ไปเรื่อยๆครับลบทีละ7ไปเรื่อยๆให้พูดให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้พร้อมกันทั้งห้องใครผิดคนเดียวต้องเริ่มต้นใหม่996 ลบ 7ก็ได้989ลบอีกที982ลบอีกทีผมตามไม่ทันละมันจะมีคนผิดเสมอถ้าผิดให้พูดใหม่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้2 งานวิจัยนี้ครับเมื่อดูที่ร่างกายของคนที่เข้าร่วมวิจัยนะครับก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันครับก็คือหัวใจเต้นแรงหายใจเร็วขึ้นแล้วก็เหงื่อแตกส่วนใหญ่นักวิจัยก็จะแปลความหมายนี้ว่ามันคือความวิตกกังวลซึ่งความวิตกกังวลมันคือสัญญาณที่บอกครับว่าเรานั้นกำลังเครียดหรือเรากำลังจัดการกับความเครียดได้ไม่ค่อยดีนักไม่ต้องทำ2 ผลวิจัยนี้ก็ได้คุณลองคิดภาพเวลาคุณเครียดคุณเป็นยังไงนะครับแน่นอนเช่นคุณอาจจะต้องไปเจอกับสถานการณ์ที่คุณไม่อยากจะเจอรถชนมีคนไม่สบายหรือว่าอาจจะต้องไปขึ้นพูดทาวน์ฮอลล์ขึ้นพูดบนเวทีแล้วคุณเครียดมากๆกำลังจะสอบแล้วอ่านหนังสือไม่ทันกำลังจะโดนไล่ออกอะไรก็ว่ากันไปลองคิดภาพนะสภาพร่างกายคุณจะแสดงออกมาแบบลักษณะเมื่อกี้คือหัวใจเต้นแรงนะครับหายใจเร็วขึ้นแล้วก็อาจจะเหงื่อแตกได้เขาก็ไปทำการทดลองต่อครับมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดทำการทดลองนะครับโดยเนี่ยดูปฏิกิริยาตอบสนองแบบนี้แหละของคนแล้วไปสังเกตเส้นเลือดนะครับเส้นเลือดเลยว่ามันเป็นยังไงบ้างเพราะนี่คือหัวใจสำคัญที่ถ้าเกิดความเครียดเรื้อรังเนี่ยจะทำให้เกิดอันตรายนะครับทำ2 กลุ่มครับเหมือนเดิมครับหลายท่านอาจจะนึกออกกลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่มองว่าความเครียดเป็นอันตรายต่อสุขภาพก็คือไม่ได้มีความเตรียมพร้อมปฏิกิริยาที่จะตอบสนองต่อความเครียดดีนักกลุ่มที่2เป็นคนที่มองว่าความเครียดนั้นคือเพื่อนก็คือมองว่าความเครียดนั้นก็มีประโยชน์ในตัวของมันเองเหมือนกันหรือว่าพร้อมที่จะเจอความเครียดเชื่อไหมครับว่าเส้นเลือดเพื่อไปเจาะตัดผ่ากลางเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดครับกลุ่มแรกจะเป็นเส้นเลือดที่หนามากนะครับก็คือมีไขมันไปอุดตันนะครับออกซิเจนไหลผ่านได้น้อยฮีโมโกลบินไหลผ่านได้น้อยซึ่งนั่นคือที่มาของโรคหัวใจเลยต่างๆเพราะความเครียดเรื้อรังที่เกิดขึ้นและอันนั้นน่ะอาจจะทำให้เกิดหัวใจวายได้เมื่อคุณอายุ50 ปีก็ตายได้เหมือนกันในขณะกันอีกกลุ่มหนึ่งครับเส้นหลอดเลือดใสกิ๊กเลยครับสะอาดเลยแล้วก็สามารถที่จะไหลเวียนโลหิตได้ดีมากซึ่งนั่นแหละคือการอยู่ดีมีสุขอาจจะถึงอายุ90ก็เป็นไปได้เขาบอกว่าผลวิจัยนี้ครับเป็นการบอกวิทยาศาสตร์ด้านความเครียดใหม่เลยที่เปิดเผยหัวใจที่บอกว่าวิธีที่คุณคิดเกี่ยวกับความเครียดนั้นสำคัญอย่างยิ่งฮะสำคัญกว่าว่าคุณจะเจอความเครียดหรือไม่เจอเองก็ตามทีคุณเคลลี่ก็เลยบอกครับว่าในฐานะที่เขาเป็นนักจิตวิทยาสุขภาพครับเป้าหมายของเขาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงแทนที่เขาจะบอกคนว่าอย่าเครียดกำจัดความเครียดของคุณออกไปเขาอยากทำให้คนที่มารักษากับเขารู้สึกดีขึ้นตอนที่เครียดครับเปลี่ยนความคิดไปโดยสิ้นเชิงและอาจจะพูดได้ว่าการที่คุณเครียดมากๆนะครับอาจจะช่วยรักษาชีวิตของคุณได้ด้วยนะครับเพราะว่าหัวใจเต้นแรงหรือเหตุการณ์อะไรต่างๆนั้นอาจจะเป็นการที่ทำให้คุณนั้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นก็ได้โอ้ฟังแล้วรู้สึกเปลี่ยนความคิดไหมครับพักเรื่องนี้ไว้ก่อนนะครับพักเรื่องนี้ไว้ก่อนอยากเล่าอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกันเรื่องแรกโดยสรุปคือเขาบอกว่าความคิดที่มีต่อความเครียดนั้น
จริงๆแล้วอาจจะทำให้สุขภาพคุณดีขึ้นก็ได้เดี๋ยวผมจะมาสรุปต่อมาสู่พาร์ทที่2ครับผมอยากจะพูดอีกเรื่องหนึ่งซึ่งจะเกี่ยวข้องกับความเครียดนะครับก็คือฮอร์โมนออกซิโตซินนะครับคุณเคลลี่บอกว่าฮอร์โมนออกซิโตซินบางคนเรียกชื่อเล่นมันว่ามันคือฮอร์โมนคอเคลียร์นะครับปกติฮอร์โมนเหล่านี้มันจะถูกหลั่งออกมาเมื่อเรากอดใครสักคนนะครับหรือว่าเรามีความห่วงใยเราดูแลซึ่งกันและกันฮอร์โมนนี้จริงๆมันเป็นสัญลักษณ์นะครับของคุณแม่ที่ให้นมลูกนะเพราะว่าเป็นความรักที่มีต่อลูกอะไรแบบนั้นนะเป็นฮอร์โมนเหมือนกับพวกอะดรีนาลีนนอร์เอพิเนฟรีนถ้าใครเคยได้ยินนะเวลาตื่นเต้นมันก็จะฮอร์โมนเหล่านี้ก็จะหลั่งออกมาฮอร์โมนแห่งความสุขอะไรเงี้ยเคยได้ยินกันใช่ไหมครับหรือว่าเวลาเสพยาเสพติดก็จะมีบางฮอร์โมนที่หลั่งออกมาออกซิโตซินก็เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับเป็นสารสื่อประสาทชนิดหนึ่งที่มันเป็นเหมือนสัญชาตญาณการเข้าสังคมของมนุษย์นะครับเวลาเข้าสังคมมันจะหลั่งออกมาแต่ว่าผลวิจัยชนิดหนึ่งครับค้นพบครับว่ามันไม่ใช่แค่ว่าการกอดจะเกิดออกซิโตซินอย่างเดียวความเครียดก็ทำให้เกิดออกซิโตซินเหมือนกันครับเขาบอกว่าเมื่อเกิดความเครียดมากขึ้นนะครับออกซิโตซินมันจะหลั่งออกมาจากต่อมใต้สมองของคุณทีนี้พอมันหลั่งออกมาแล้วนะครับคุณเคลลี่ก็บอกว่าปฏิกิริยาตอบสนองในเชิงชีวภาพเนี่ยนะครับมันกำลังบอกเราว่าเมื่อคุณมีความเครียดนะครับร่างกายมันอยากให้คุณไปกอดใครสักคนร่างกายต้องการกำลังใจนะครับร่างกายต้องการการดูแลซึ่งน่าสนใจว่าไม่ใช่แค่ว่าตัวคุณเองเนี่ยจะต้องได้รับจากคนอื่นนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเครียดแล้วคุณไปดูแลคนอื่นคุณห่วงใยคนอื่นคุณเอมพัตตีคนอื่นนะครับมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นที่ดีขึ้นเนี่ยก็เกิดผลดีกับร่างกายของตัวคุณเองด้วยยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกครับว่าไอตัวออกซิโตซินเนี่ยมันทำให้สุขภาพคุณดีขึ้นได้ยังไงเขาบอกว่ามันไม่ได้มีแค่ผลของสมองเท่านั้นนะครับแต่ว่าออกซิโตซินยังมีประโยชน์ในแง่ของการป้องกันระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือดด้วยนะครับก็คือว่าหัวใจเนี่ยมันจะมีหน่วยเขาเรียกว่ารีเซพเตอร์เป็นหน่วยรับแล้วกันเนาะหน่วยรับไอฮอร์โมนออกซิโตซินตัวนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าออกซิโตซินมันอยู่ที่หัวใจเนี่ยมันจะช่วยรักษานะครับเซลล์หัวใจแล้วก็ช่วยผลิตใหม่ได้ด้วยนะครับจากเราอาจจะเสียไปจากการที่เกิดจากความเครียดที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้นะครับพูดง่ายๆก็คือว่าไอฮอร์โมนความเครียดอันเนี้ยมันจะทำให้สุขภาพนะครับหรือหัวใจของคุณเนี่ยแข็งแรงขึ้นมีข้อแม้ว่าจะแข็งแรงขึ้นต่อเมื่อคุณไปกอดใครสักคนคุณไปหากำลังใจจากใครหรือคุณไปหาคนอื่นๆแล้วมอบความรักให้กับเขาฉะนั้นทุกครั้งที่เกิดความเครียดคุณเคลลี่ก็เลยพยายามจะบอกว่าคุณควรจะไปปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นให้มากขึ้นทั้งในแง่ที่คุณไปเป็นผู้ให้หรือว่าในแง่ที่คุณไปเป็นผู้รับนะครับกลไกนี้คือกลไกธรรมชาติของมนุษย์ของร่างกายของเรานั่นก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าทำแบบนี้ได้นะครับเขาบอกว่ามันจะเป็นเหมือนกับการฟื้นฟูจากความเครียดที่เกิดขึ้นนั่นเองครับเขาก็เลยเอาผลวิจัยอีกชิ้นมาเล่าต่อนะครับคุณเคลลี่บอกว่างานชิ้นนี้ครับศึกษาติดตามผู้ใหญ่ 1,000 คนนะครับอายุเนี่ยอยู่ประมาณ 34-93 ปีเช่นเคยครับเขาถามว่า 1. คุณเจอความเครียดมากน้อยแค่ไหนในปีที่ผ่านมา 2. คุณใช้เวลามากน้อยแค่ไหนในการช่วยเหลือเพื่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านเพื่อนมนุษย์หรือคนอื่นๆในชุมชนของคุณแล้วก็เหมือนเดิมครับมาดูสถิตินะครับในการตายในรอบ 5 ปีถัดมาว่าใครตายไปบ้างก็ผลวิจัยก็บอกชัดเจนนะครับว่าสำหรับคนที่เจอความเครียดหนักๆครับไม่ว่าจะเป็นความลำบากทางการเงินหรือวิกฤตครอบครัวนั้นเพิ่มความเสี่ยงในการตาย 30% แต่ครับแต่นะฮะเขาบอกว่าถ้าคนที่มีความเครียดเหล่านั้นไปใช้เวลากับการดูแลผู้อื่นครับเชื่อไหมครับผลวิจัยบอกว่าไม่มีการเพิ่มขึ้นของการตายที่พบว่าเกี่ยวข้องกับความเครียดเลย0ฮะผลสรุปวิจัยนี้บอกว่าการดูแลห่วงใยนะครับเหล่านี้มันสร้างสิ่งที่เรียกว่า resilience ขึ้นมาครับมันฟื้นฟูสุขภาพของคุณขึ้นมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผลวิจัยนี้พยายามจะบอกก็คือว่าอันตรายของความเครียดที่มีต่อสุขภาพของคุณเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้ครับหลีกเลี่ยงจากอะไรครับจากวิธีคิดที่คุณคิดแล้วก็วิธีทำที่คุณทำเมื่อคุณเลือกวิธีหรือปฏิกิริยาในการตอบสนองต่อความเครียดของคุณมันจะมีประโยชน์อย่างยิ่งครับมันช่วยสร้างเขาเรียกว่าชีววิทยาของความกล้าหาญขึ้นมาและ
เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเครียดครับแล้วคุณเลือกที่จะไปสร้างสัมพันธ์กับคนอื่นไปใกล้ชิดกับคนอื่นไปดูแลคนอื่นครับมันจะสามารถสร้างการฟื้นฟูได้เพราะฉะนั้นโดยสรุปทั้งหมดครับความเครียดเป็นอันตรายใช่ความเครียดเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่สิ่งที่คุณทำได้ครับคือปฏิกิริยาที่คุณคิดต่อมันว่าความเครียดนั้นเป็นเพื่อนหรือเป็นศัตรูถ้าคุณคิดว่าความเครียดนั้นเป็นศัตรูมันจะยิ่งบ่อนเซาะและทำลายสุขภาพของคุณและเกิดอัตราการตายหนักมากขึ้นกว่าเดิมแต่ถ้าคุณคิดอีกแบบหนึ่งคิดว่ามันคือเพื่อนของคุณวิธีคิดต่างๆเหล่านี้จะช่วยทำให้สุขภาพคุณดีขึ้นด้วยเพราะหัวใจเต้นแรงอะไรก็ตามทีในขณะเดียวกันครับถ้าเกิดว่าคุณมีความเครียดเกิดขึ้นแล้วจากผลวิจัยนี้บอกนะครับว่าถ้าไปสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นนะครับไปห่วงใยคนอื่นมอบความเข้มแข็งเอมพาธีให้กำลังใจมากขึ้นเนี่ยมันจะยิ่งส่งผลดีกับสุขภาพคุณมากขึ้นไปอีกด้วยซ้ำนี่เป็นวิธีการมองที่เปลี่ยนวิธีคิดในการใช้ชีวิตของใครหลายๆคนไปเลยโดยเฉพาะของคุณเคนลี่อันนี้นะครับท้ายที่สุดครับคุณคริสแอนเดอร์สันนะครับซึ่งเป็นคิวเรเตอร์ของ TED Talk เนี่ยเขาได้ขึ้นมาบนเวทีแล้วก็ถามคำถามคุณเคนลี่ซึ่งผมคิดว่าเป็นคำถามที่จะเป็นบทสรุปที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ด้วยนะครับว่าแล้วอย่างนี้ลองยกตัวอย่างอะไรที่เป็นการแนะนำในการใช้ชีวิตที่เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันบ้างไหมคุณคริสแอนเดอร์สันถามว่าสมมุติว่าคุณกำลังจะเลือกเส้นทางในการใช้ชีวิตนะครับเลือกงานเลยมีงาน2แบบงานที่เครียดกับงานที่ไม่เครียดเขาควรจะเลือกงานอะไรทุกท่านเลือกงานอะไรครับงานที่เครียดกับงานไม่เครียดคุณเคลลี่ตอบอย่างนี้ครับเขาบอกว่าคุณควรจะเลือกงานที่มีความหมายแม้ว่ามันจะเครียดแต่ให้คิดกับตัวเองเสมอว่าความเครียดนั้นสามารถที่จะจัดการได้เป็นคำตอบที่ชัดมากนะครับฉะนั้นโดยสรุปทั้งหมดครับก็คือว่าหลังจากนี้ครับถ้าคุณมีความคิดที่เปลี่ยนมุมมองต่อความเครียดที่เกิดขึ้นคิดว่ามันเป็นเพื่อนคิดว่ามันดีต่อสุขภาพแล้วเมื่อเกิดขึ้นแล้วคุณมีวิธีการในเชิงชีววิทยาเลยคือคุณลองไปห่วงใยคนอื่นมากขึ้นดูแลคนอื่นมากขึ้นเข้าใจคนอื่นมากขึ้นนะครับหรืออาจจะไปให้กำลังใจคนอื่นไปกีฟครับถ้าคนอื่นมากขึ้นก็จะดีต่อสุขภาพมากขึ้นด้วยทุกครั้งที่มีช้อยส์ของชีวิตที่จะเกิดขึ้นเนี่ยให้ลองเปลี่ยนมุมมองเหล่านี้เลือกอันที่เครียดแล้วเชื่อว่ามันน่าจะจัดการได้ผมเชื่อว่าวิธีคิดนี้น่าจะดีต่อเขาเรียกว่าสภาวะที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าสถานการณ์ต่างๆโควิด -19 เองเศรษฐกิจเองหรือว่าโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วตลอดเวลาเนี่ยมันก็คล้ายๆกับคำพระหรือธรรมะเลยครับว่าไอ้สิ่งที่ไม่แน่นอนเหล่านี้ถ้าเราทำใจกับมันมีปฏิกิริยาที่ตอบสนองกับมันได้ว่ามันก็เป็นแบบนี้แหละเครียดคือเรื่องปกติคุณก็จะทำให้คุณสามารถจัดการสิ่งเหล่านั้นได้ดีขึ้นและอาจจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับลองเอาไปปรับใช้ใน mindset ของตัวคุณเองนะครับว่าหลังจากนี้ทุกครั้งที่มีความเครียดมันไม่ใช่ศัตรูแต่มันคือเพื่อนและมันอยู่กับเราได้สวัสดีครับ